สวัสดีครับเนอร์วีนะครับวันนี้โทษทีที่มาช้านะพอดีผมลาไปถือศีล7 วันนะก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยลงคลิปเคิร์ฟอะไรก็ไม่ได้เอาเป็นว่าผมกลับมาแล้วเนาะแล้วก็กลับมาพร้อมกับกิจกรรมใหม่ที่เซิร์ฟเขาเพิ่งลงมาทันทีเนาะตอนนี้นี่คือแบบยุ่งอ่ะเรียกว่าเกมอยากได้เพชรนะ อยากได้เงินเออเอามากันแบบครบเซตนะนึกออกไหมไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะลงแบนเนอร์เยอะขนาดนี้เนาะคือรีรันรอบนี้มาแทบทุกตัวขอบอกเนาะจะเห็นเนี่ยด้านล่างเนี่ยเหลืออีก12 วันเนี่ยวันนี้เนาะวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์ละก็เหลืออีก12 วันก็ให้มีเวลาไปคิดเอาว่าจะทำไอดียังไงเนาะแต่อย่างที่บอกแม้กระทั่งป้ายเก่าที่ใครบอกโอ้ยผมกดเกณฑ์บุไม่ทันครับทำไงดีครับอันนี้เขาเอาเกณฑ์บุมาให้คุณละโอกาสสุดท้ายแล้วนะคุณถ้าผมไม่กดตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์บุเขาจะวนมาอีกทีเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นใครไม่กดเกณฑ์บุรอบนี้ผมไม่รู้ด้วยแล้วนะขอให้แนะนำว่าใครยังไม่มีเกณฑ์บุหรือเกณฑ์บุยังดาวไม่ลุงลุงที่เขาเรียกว่าดีวายใครยังไม่ดีวายนะมากดเกณฑ์บุก่อนแต่เดี๋ยวผมจะมีลำดับความสัมพันธ์ให้ดูนะว่าเอ๊ะโอ้โหป้ายมันเยอะขนาดเนี้ยเราจะกดตัวไหนดีเนาะมันเยอะไปหมดเลยแล้วเราก็มีเพชรจำกัดนึกออกไหมแต่อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการที่เกณฑ์บุมันจะทำงานได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาต้องมีเนี่ยเขาต้องมีอย่างน้อยวิเวียนเนาะแล้วก็โอ้ยแอนิเมชั่นยาวจังแล้วก็ชิงหลงก็มาช่วยให้โล่เขาเพิ่มขึ้นทำให้อัดแรงขึ้นเนาะ2 ตัวนี้จำเป็นมากๆเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีว่ามันควรกดตัวไหนก่อนดาวเท่าไหร่บ้างเนาะแล้วก็นอกจากไอ้ป้ายรีรันเนี้ยมันยังมีป้ายอาวุธมาอีกเว้ยคือมาแบบพร้อมกันแบบจุใจแล้วก็ปวดหัวมากว่าเราจะกดอะไรนึกออกไหมเพราะทุกอย่างแม่งใช้เพชรหมดทุกอย่างแม่งใช้ตังค์แล้วก็ไออาวุธประจำตัวเนี่ยมันไม่ถูกนะนึกออกไหมคือรอบนี้เนี่ยมา3 อย่างที่เป็นการันตีเนาะเขามีอาวุธของกดดูไงวะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกันมีอาวุธของชิงหลงมีอาวุธของวิเวียนมีอาวุธของปอมเปแล้วมีอาวุธของเทิร์ฟฟิงแล้วมีอาวุธของไอตัวนี้น่าจะน้องอะไรอีกตัวนึงผมจำไม่ได้ฮูจินมูนินซึ่งไม่เคยได้ใช้เนาะคือทุกคนทุกอย่างได้ใช้หมดเลยมีข้อดีหมดเลยยกเว้นของฮูจินมูนินถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่ว่าคนอื่นมันเก่งกว่าไงแล้วมันใช้เยอะกว่าก็เลยมองว่าอย่างอื่นดีถามว่าแบนเนอร์นี้เป็นโอกาสเพราะอะไรเพราะว่า1วิเวียน2ชิงหลง3ปอมเป4เทิร์ฟฟิง4ตัวนี้ของดีหมดเลยมันทำให้จากตัวดัดๆอย่างเทิร์ฟฟิงเนี่ยกลายเป็นเทียร์ SS ได้เลยนะด้วยอาวุธประจำตัวของเขาเล่มเดียวเนี่ยหรืออย่างปอมเปแรงมันก้าวกระโดดเป็น SS ได้เหมือนกันเลยเพราะมันจะทำให้มันเปิดมาปุ๊บมันทอนทั้งหมดเลยสกิลทุกตัวหลุดมามาเสียเวลาที่ไอ้บอมเปก่อนเนาะหรืออย่างชิงหลงมันก็ให้โลให้เลออะไรเพิ่มวิเวียนก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวผมจะคือคงลงรายละเอียดไม่ได้หมดแต่ว่าผมเอาเป็นว่าผมสรุปให้แล้วกันว่ามันควรจะทำอะไรเพราะมันเยอะไปหมดเนาะมีทั้ง NP แล้วมีไอ NP คืออาวุธประจำตัวเนาะมีทั้ง NP แล้วก็มีทั้งตู้ใหม่นึกออกไหมมันเยอะไปหมดเลยคือเอาเป็นว่า NP เนี่ยเอาไว้ทีหลังคุณควรจะมีตัวให้ตัวมาตรฐานให้ครบให้ทีมแสงมาเล่นได้ก่อนเนาะแต่ผมจะอธิบายก่อนหน้าที่ผมจะเข้าไปดูในความสำคัญที่เราดูขอมาอธิบายไอ้ตู้ประจำตัวนี้ก่อนถามว่าตู้นี้มันดียังไง1คือมันจะเห็นตรงนี้ไหมค่าลัคกี้เขาบอกว่าลัคกี้80จะได้โอลิติคอลคือไอหินเนี่ยโอลิติคอลเนี่ย2 อันเนาะแล้วถ้ามันถึง132มันจะได้สมบัติใต้ทะเลลึกซึ่งไอ้สมบัติใต้ทะเลลึกเนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะออกแบนเนอร์ก็คือ 50% มีโอกาสได้ไอ้เมื่อกี้ที่ว่ากี่อันนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะกดตรงไหนเนี่ยนี่ไอเนี่ย50%เท่านั้นแต่50%ก็ต้องมาเลือกอีกว่ามันจะออกอะไรเนาะ ก็เอาเป็นว่ามันก็ดีแล้วกันดีกว่ามันเป็นตู้อื่นที่มันไม่รู้จะออกอะไรแล้วก็ไอโอลิทิคอลมันก็ได้ตามทางนะอันนี้ก็เห็นว่ามันก็จะมีโอลิทิคอล60ได้โอลิทิคอลอีก1 อันตรงนี้ได้อีก1 อันแล้วก็ไอ80ได้อีก2 อันหรือบางทีมันแรนดอมมาก็ได้มา2 อันก็มีนะไอหินเนี่ยซึ่งไอหินเนี่ยพอเราสะสมได้ครบ5 อันมันสามารถแลกแบนเนอร์ได้เลยอันหนึ่งนึกออกไหม
หรือจะเอาไปแลกของเก่าก็ได้ อันนี้ก็ของเก่าก็มีนึกออกปะแลกตัวเก่าๆได้เหมือนกันแลกอะไรก็ได้ว่าง่ายอันนี้ก็เอาไปแลกได้นะแต่ผมไม่แนะนำเพราะว่าเราเอาไปแลกเอาเก็บให้ครบ5แล้วแลกดีกว่าเนี่ยแต่อันนี้มันแพงมันคือพอดีมันมาพร้อมกันนะก็คือถ้าเป็นสายเติมก็จัดไปนะแต่สายฟรีเนี่ยหรือสายเติมน้อยเนี่ยก็ต้องมาคิดดูว่าเราจะทำกันยังไงเนาะแล้วอย่าลืมว่ามีเมียเสร็จเนี่ยมอร์กาน่ามาตัวหน้าอีก5 วันมอร์กาน่าเนี่ยก็เป็นตัวจำเป็นสำหรับทีมแดงกับทีมมืดซึ่งก็คิดดีๆว่าเราจะวางแผนยังไงเนาะแต่ผมว่าเอาเป็นว่าเอาสายปกติก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอตัดไปที่นั่นก่อนไหนว่าอันนี้สำหรับอันนี้เนาะก็คือผมรีแคปภาพรวมเดิมก่อนเนาะผมยังคงแนะนำให้คุณเล่นแสงอยู่โดยเฉพาะคนมีป้ายรีรันตอนนี้คุณสามารถเปิดเกนบุได้เล่นแสงก่อนแสงต้องใช้อะไรบ้างแสงต้องใช้เกนบุแสงต้องใช้เกเบียลจริงๆเกเบียลไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้ดาร์ฟแทนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าดาร์ฟตัวไหนนะแล้วก็วิเวียน3ตัวนี้ต้องมีแน่นอนเนาะแล้วก็จริงๆมันใช้อีกตัวหนึ่งซึ่งก็คือทำไมผมไม่มาเขียนนี่วะอยู่ไหนวะชื่อว่าอัสซูดากอนนี่เขียนไปเลยอัสซูดากอนตัวหนึ่งนะคือมันใช้แค่นี้อาร์เทน่าจริงไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าผมแนะนำให้ไปเปิดนั่นแหละรอเปิดอาร์เทมิสเนาะซึ่งอาร์เทมิสเนี่ย EX เนี่ยมันเอามาใช้ในทีมน้ำเงินได้ซึ่งเก่งมากเนาะแล้วก็บางคนเขามีทารอนหรือบางคนมีตัวใบ้อาร์ธนิสหรือเปิดปอมเปมามีอิทฟิตอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ทีมฟ้าเป็นทีมที่2ได้แม้ทั้งเกนบุเองย้ายมาฟ้าก็เล่นได้เนาะแต่เกนบุมันจองที่ไว้ที่แสงแล้วเพราะฉะนั้นฟ้าก็ต้องหาตัวอื่นแทนเนาะคือจริงๆสองทีมที่เล่นง่ายนะตอนนี้คือแสงกับฟ้าเพราะมันแชร์ตัวกันได้เยอะแล้วก็หลากหลายเนาะหรือใครเปิดมีเมียมาก็เอามีเมียมาเล่นยืนพื้นไว้ก่อนได้ทารอสอย่างเงี้ยที่ใครเปิดมาก็ยังเล่นได้ก็ยังใช้ทีมฟ้าคือเวลาเราจัดทีมเราต้องจัด2ทีมก่อนเนาะเรานึกถึง2ทีมก่อนทีมที่3ก็นึกไว้ในใจแต่ว่าก็ยังไม่จำเป็นตอนนี้เนาะสำหรับสายธรรมดาแต่ถ้าใครเล่นแดงก็คุณก็ต้องรอยาวๆเพราะว่าตอนนี้คุณรอมาลกาน่าเลยเนาะถ้าคุณมีสีแดงเนี่ยเขาต้องมีนั่นอยู่แล้วเขาต้องมีใครชื่ออะไรวะเวอร์มิเลียนเบิร์ดเนี่ยเวอร์มิเลียนเบิร์ดไออาซูดากอนไม่อยู่ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวนะผมเอาเป็นซัพพอร์ตแล้วกันนี่ประมาณนี้เนาะหรือเวอร์มิเลียนเบิร์ดก็เล่นกับมอร์กาน่าในทีมมืดได้นะที่มืดจริงๆต้องใช้รอไอเทมิสอยู่ดีเนาะก็เดี๋ยวว่ากันสำหรับทีมมืดกับทีมแดงเนาะแต่ตอนนี้ผมเชียร์ให้เล่นแสงเชียร์ให้เล่นฟ้าเขียวก็รอหน่อยเขียวรออาวุธประจำตัวจริงในตู้อาวุธประจำตัวหน้าอาวุธประจำตัวจริงน่าจะมาเขียวก็จะกลับมามีสีสันขึ้นทันทีเนาะเพราะว่าเทิร์ฟฟิ้งเนี่ยอาวุธประจำตัวก็มาแล้วก็มาใช้ทีมเขียวได้เหมือนกันนึกออกไหมส่วนทีมกระดูกมันครบแล้วคนที่เปิดมาแอสโมสปิโมอัชชูดากอนมีอาวุธประจำตัวก็ยิ่งเก่งขึ้นใช่ไหมจริงก็มาใช้ตรงนี้ได้นาคตก็อาจจะมีนิงโรสมาอะไรอย่างนี้เนาะอะไรอย่างนี้ทีมนี้ก็ถ้าใครไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องเล่นเนาะประมาณนั้นมาเข้าเนื้อหาหลักแล้วขอหยุดคิดสัก5 วิสำหรับอันนี้ผมสำหรับสายฟรีนะฟรีทูเพย์เขียนไปหรือเติมน้อยเนาะเติมน้อยเนี่ยถ้าแรกคุณต้องมีเกนบุหรือส่วนบู1 ดาวแดงก่อนเนาะเหนือสิ่งอื่นใดคุณไม่มีคุณกดเกนบุก่อนไม่ต้องไปสนอาวุธประจำตัวไม่ต้องสนอะไรเลยเอาเกนบุส่วนบูมา1 แดงขอเรียกว่าเกนบุแล้วกันนะส่วนเสร็จจากนั้นสำคัญระดับที่2คือคุณต้องมีวิเวียน1 แดงเนาะคือวิเวียนเนี่ยมันไม่ใช่กดต่ำๆมาแล้วมันใช้ได้เลยนะมันจะมีขั้นของมันที่ให้บัฟที่เกนบุต้องการเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องกดไว้อย่างน้อย1 แดงผมว่าต่อจากนั้นพอวิเวียนเสร็จปุ๊บคุณก็ควรจะต้องดันซุนวูให้ขึ้นดีวายไปเลยเพราะซุนวูจะเป็นตัวแบกของคุณในทีม1ซึ่งเป็นทั้งเดเมจเป็นทั้งแทงค์เป็นทุกอย่างของคุณเอางี้ก็คือถ้ามันดีวายได้ตัวแรกเนี่ยอันนี้คือ
สุดยอดแล้วมีวิเวียนคอยซัพพอร์ตแล้วเอาไปยืนคู่กับไอ้ดาร์ฟอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะก็คือมันจะเก่งหลุดโลกไปเลยทีมนี้เนาะแล้วเราก็เสริมพลังของเขาด้วยไอ้ชิงหลงอาชูดากอนหนึ่งแดงเช่นกันเนาะแต่จากนั้นคุณควรจะมาทำวิเวียนต่อให้ขึ้นดีวายไปเลยแล้วถ้ามีเงินย้ำว่าถ้ามีเงินนะหรือถ้าคุณมีตรงนี้หมดแล้วคุณก็ไปกดอาวุธประจำตัววิเวียนมาเนาะขอให้ได้แล้วกันถ้าไม่ได้ก็เก็บมา5 อันแล้วแลกวิเวียนมาตามให้อันเนี้ยคือคุณก็จะครบทีมแสงเป็นทีมแสงเป็นโคตรแบกแล้วคงแบกไปอีกนานนึกออกไหมถ้าใครเพิ่งเปิดไอ้นั่นมาก็ไม่ต้องเสียใจก็ใช้ได้เนาะไอ้น้องชื่ออะไรอ่ะมีเมียมีเมียก็เอามาช่วยเล่นได้แต่มันก็จะแย่งบัฟกับส่วนวูนิดหน่อยซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่งว่าทำไมนะส่วนสายที่เขาเล่นกระดูกเนี่ยเขาอาจจะเล่นทั้งแสงทั้งกระดูกเพราะฉะนั้นสายที่เขาเล่นกระดูกด้วยเนี่ยอาจจะไม่เปิดวิเวียน NP ไปเปิดไอ NP อาวุธประจำตัวของอสูรดากอนหรือไออะไรชิงหลงก่อนเนาะเพราะว่าชิงหลงเนี่ยมันไปได้ทั้งแสงแล้วก็กระดูก บางทีมันจะมีปัญหาอย่างนี้คือคุณทำทีมแสงอะโคตรตึงเลยแต่ทีม2คุณเกลือมากแล้วพอเล่นด่านไปถึงจุดหนึ่งมันก็จะบังคับให้คุณใช้2 ทีมเว้ยแล้วทีมแรกคุณผ่านสบายๆ easy แต่ทีม2คุณอะยืนไม่ได้เว้ยพอมันยืนไม่ได้ปุ๊บมันก็กลายเป็นคุณไม่ผ่านไงเพราะคุณต้องผ่าน2 ทีมใช่ไหมนึกออกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราเอารีซอสเราไปลงที่ทีม2ที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันก็ถือเป็นความจำเป็นอย่างหนึ่งนึกออกไหมมันก็ช่วยเข้าใจปะก็คือถ้าคนเล่นกระดูกอ่ะขอแนะนำให้ลงเอาสู้ก่อนวิเวียนนะเพราะว่าทีมแสงมันจริงวิเวียนมันไม่ต้องมี NP มันก็พอไปได้แล้วล่ะนึกออกไหมถ้าคุณไม่เอาไปแข่งไปชนกับต่างคนอื่นที่เขามีวิเวียน NP อ่ะนะก็ถ้าใช้แค่ลุยด่านผมว่าอาชูดากอนมันประยุกต์ได้ง่ายกว่าแล้วหลังจากคุณทำตรงนี้หมดคุณถึงมาพิจารณาปอมเปเนาะหรือคุณอาจจะบอกเฮ้ยคุณมีงบคุณทำทีม1เสร็จแล้วคุณกำลังดูทีม2อยู่แล้วคุณกำลังดูส่วนของตัวทีมฟ้ากับทีมมืดนึกออกไหมซึ่งไอทีมฟ้าทีมมืดเนี่ยถ้าคุณมีกดปอมเปมาด้วยเนี่ยผมว่าอันนี้จำเป็นมากสำหรับคุณนะปอมเป NP เนี่ยมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากสำหรับ PVP แล้วก็ต่อการมาของอาร์ทิมิสนะซึ่งมันใช้ได้ทั้งทีมฟ้าทีมมืดเลยอาร์ทิมิสมาพอดีปุ๊บทีมน้ำจะกลายร่างขึ้นมาสู้กับทีมแสงได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามันจะแบกคุณได้ในทีมที่2สมมุติว่าคุณมีคุณมีแสงใช่ไหมคุณมีฟ้าคุณมีส่วนวูอยู่ตรงนี้ส่วนนั้นคุณวูคุณมีอะไรมีเมียหรือคุณมีอิทฟิตเดิมใช่ไหมหรือคุณมี อาร์ติมิสนึกออกไหมเนี่ย2 ทีมคุณก็เล่นได้ไหมมันไม่ได้ต้องใช้3 ตัวนะคุณลบไปสักตัวก็ได้นึกออกปะหรือคุณอย่างนี้ก็ได้ก็ลองดูเนาะลองดูเอาเป็นว่าเนี่ยอย่างที่ผมเขียนไว้ Red and Black ทีมรอมอร์กาน่าแล้วก็ไอตัวมิดอะดองไว้กับอาร์ติมิสซึ่งคาดว่าน่าจะมาอีกในอีก1 เดือนเนาะผมสรุปแค่นี้แล้วกันหวังว่าคงพอจะเข้าใจอะไรได้ว่าควรจะทำอะไรบ้างเนาะส่วนผมขอไปรีแคปทีมแสงให้คุณดูอีกรอบหนึ่งว่าจริงๆทีมแสงเนี่ยมันจัดใช้ได้ไม่กี่ตัวแล้วมันก็เก่งมากอันนี้นะด่าน1171ก็ค่อนข้างตึงอยู่ด่านบนผมขออนุญาตเอาอันนี้ออกก่อนอันนี้คือสูตรเต็มของเขานะแต่ว่าผมถอดเมียออกผมถอดโพไซดอนออกผมถอดเกเบรียลออกผมถอดอันนี้ออกแล้วก็ใส่ขั้นต่ำลงไปขั้นต่ำเขาคือผมขาดอะไรวะชิงหลงแล้วก็น้องดาร์ฟคือตัวนี้นะ ไหนวะหาแป๊บนี่
ตัวนี้ นักลบแคะมันให้อะไรเนี่ยมันให้เนี่ยให้แรงใจเห็นไหมแทนเกเบียลได้เลย แล้วก็วิเวียนน้องให้แรงจูงใจ ก็ทำให้เปิดมาปุ๊บเกนบุเปิดโล่เข้าไปถล่มด้านหลังทันทีได้เลยเนาะปิดไปก่อนอ่ะอย่างงี้ใส่แค่เนี้ยอุปกรณ์มาดูคร่าวๆนะคร่าวๆผมทีม 2ไม่เล่นแล้วกันผมเล่นเนี่ยแค่เนี้ย4 คน1171อันนี้คือขั้นต่ำแล้วของทีมแสงสิงเนี่ยมันจะกางร่มไปที่ท้ายแถวก่อนท้ายแถวเดเมจลดแล้วเห็นปะแต่ไม่ตายอ่ะเนี่ยด้านหลังเริ่มมันละลายแล้วเห็นปะละลายแล้วก็เนี่ยเห็นปะแค่นี้ทีมแสงคุณเห็นปะประมาณนี้เลยวิธีที่จะทำให้เกมบุกแบกได้แต่ข้อควรระวังของทีมนี้คืออีน้องดาร์ฟเนี่ยก็ต้องอยู่ไว้นะเพราะว่ามันคำรามเพื่อนใกล้ๆมันตายมันก็ไม่มีใครบัฟนะแล้วก็นึกออกไหมคือถ้าคุณใช้เกเบียลเกเบียลตัวเนี้ยมันเหมือนน้องดาร์ฟแต่มันให้แค่3ตัวที่เป็นแสงนึกออกไหมมันก็มีโอกาสถ้าคุณใส่แสงตัวมั่วๆของเผ่าแสงลงมาอีกมันมีโอกาสที่บัฟมันจะไม่ลงเกณฑ์บุกนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือถ้าใช้เกเบียลเนี่ยก็อย่าใส่แสงเยอะแต่ถ้าใช้น้องดาร์ฟเนี่ยก็คุณใส่ตัวนี้ไปตัวก็ยังได้เลยให้ดูซึ่งคิวน้องเอาไว้หลังเลยเพราะน้องต้องเก็บสแต็กป้ามาล่มก็ปาดของมันไปแต่จริงๆผมถ้าจะเล่นผมแนะนำให้อย่าใส่ตัวแสงเยอะใช่ไหมแค่นั้นเองก็อันนี้แหละวิธีการเล่นของเกนบุกเนาะอย่าลืมบอกว่าเวลาอย่าไปใส่อย่างนี้นะเพราะว่าอย่างนี้จะไปวิเวียนมันจะไปสิงน้องแทนแล้วก็เกนบุกจะไม่ได้ล่มนึกออกไหมเพราะว่ามันจะไม่ได้บัฟจากวิเวียนเพราะฉะนั้นใส่อย่างเงี้ยต้องให้ด้านหลังฟรีไว้คุณจะจัดยังไงก็ได้อย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างงี้ฮะมันเล่นได้หลากหลายเนี่ยล่มมันก็กดปับแล้วใช่ไหมล่มปับหมดนี่ไม่มีผมลงนะเนี่ยสู้เดเมจสู้คนละเรื่องกับเกนบูเลยเพราะฉะนั้นจริงถามว่ามีเมียจำเป็นไหมนะตอนนี้ยังไม่จำเป็นนะแต่อย่างที่บอกน้องมีเมียย้ายไปทีมฟ้าก่อนก็ได้ระหว่างรออาร์เทมิสเนาะนั่นแหละเขาใช้แค่นี้เนาะฝากย้ำอีกรอบหนึ่งทีมนี้เนาะอันนี้จะไปตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้คืออย่าจัดอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันกลายเป็นแต่ก็อย่างว่าชิงหลงมันออกช้าอยู่แล้วก็อาจจะไม่เป็นไรแต่พยายามแยกน้องดราฟไกลๆเพื่อให้มันบัฟแต่ชิงหลงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วก็ลืมบอกท่าของมังกรเนี่ยแสงเนี่ยถ้ามีเอาอันนี้เนาะเอาที่มันเพิ่มพวก HP พวกโล่อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีนะถ้าคุณไม่มีคุณก็เอาอย่างอื่นจะมีจะใช้เป็นพรไอพรของขวัญ นี่ก็ได้ที่คนเขาใช้เป็นบ่อยใช่ไหมหรือว่าจะเป็นอันนี้ไม่มีก็เอาเป็นอย่างอื่นก็ได้เนี่ยแรงใจก็ได้เพิ่มโจมตีอะไรก็ว่าไปประมาณนี้
วิธีการเล่นหวังว่าคงเคลียร์คัดชัดเจน และอย่างที่บอกตอนนี้มีทีมงานระดับโลกเขาทำ Discord ส่วนตัวแล้วสำหรับเกมนี้เนาะซึ่งในเนี้ยก็คือจริงๆ Discord Official มันก็ใช้ได้หรอกแต่ว่ามันมีหน้าเดียวไงแล้วมันหายอ่ะอันนี้เขาก็จะแยกหน้าไว้ให้คุณหมดแล้วคุณมีพูดคุยทั่วไปมีเก็บข้อมูลใช่ไหมมีโค้ดมีสำหรับไอ้เรื่องโอ้ประจำตัวมีสรุปให้เรียบร้อยคุณ Lolly Cat ก็ผมก็อ่านจากเขามาช่วยสรุปให้คุณในไอเดียผมเหมือนกันเนาะแต่ของเขาก็ทำไกด์ทำอะไรมีคนอื่นมีคุณมอสมีคุณ Lolly Cat มีทุกคนพยายามมาช่วยกันไกด์ในนี้เนาะคุณก็สามารถเข้ามาถามได้หรือเข้ามาดูต่างๆมี VIP ที่เขาบอกว่าจะมีบอกก่อนก็มีแปะตรงนี้ในลานประลองแนวทางการจัดทีมใช่ไหมอันนี้ก็มาดูละเอียดในนี้อีกทีได้นะหรืออย่างเขามีช่องเตรียมมาเยอะแยะเลยที่เยอะกว่าช่อง Official แล้วก็มาพูดคุยกันในนี้ก็คนก็พูดคุยกันทุกวันเนาะก็หวังว่าในนี้จะเป็นคอมมูนิตี้ให้คุณสนุกกับเกมนี้ได้ไปอีกนานๆนะก็ผมก็วันนี้น่าจะนานละขอสรุปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ถ้ายังไงผมตกหล่นอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาไล่เก็บให้อีกทีพอดีนี่เพิ่งกลับมาเนาะยังมึนๆอยู่โอเคเจอกันครับสวัสดี